ฉันจำเป็นต้องเช่าที่ตรงนี้อิงก็จำเป็นต้องหาทางขัดขวางคุณเหมือนกันเพย์ปาร์ก็เราต้องบอกก่อนว่ามันเป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นะครับผมก็จริงๆเรื่องมันก็จริงๆเข้าใจง่ายมากเลยครับมันเป็นเรื่องของผู้จัดการสวนสนุกที่รับบทโดยยดานะครับแล้วก็แทนที่เป็น CEO ของบริษัท Family Nest Family Nest กำลังจะเข้ามา Take Over สวนสนุกที่ชื่อว่า Play Park อันนี้ครับเพื่อที่จะไปทำโรงเรียนติวเตอร์ทีเนี้ยการมา Take Over อันนี้แหละมันทำให้เกิดคอนฟลิกต์ระหว่าง2คนขึ้นแล้วก็จากการที่ไม่ถูกกันก็มารักกันฉันสามารถจบเรื่องเช่าที่นี่กับเฮียเป่าได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องอาศัยเธอมันก็ลองดูแล้วกันว่าเฮียจะเปลี่ยนใจไหมไปอาบน้ำกันไหมคะคุณลินเนี่ยน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะถ้าครอบครัวอิงยังครบสมบูรณ์น่ะลินคงถอยไปแล้วอิงช่วยพูดให้ลินสบายใจขึ้นหน่อยได้ไหมว่าลินไม่ได้ให้ใจกับคนหลอกลวงยดานลินยานะคะรับบทเป็นอิงอิงค่ะอิงก็จะเป็นเด็กที่ขยันจริงใจสู้ชีวิตแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนแบบซื่อสัตย์มองโลกในแง่ดีมากๆเลยค่ะเป็นผู้จัดการสวนสนุกที่เพลย์ปาร์คค่ะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งด้วยค่ะ รักลูกสิเพราะว่าเรามีลูกคนเดียวก็เลยต้องแบบทำทุกอย่างเพื่อแบบให้ลูกเราได้มีความสุขแล้วก็ให้ลูกเราได้อยู่สบายอิงอิงเป็นคนที่สู้ชีวิตมากยดาแบบนับถือน้ำใจเขาเลยทำหลายอาชีพเลยคือพนักงานสวนสนุกพนักงานเป่าลูกโป่งอ่ะคนส่งของเป็นไรเดอร์ใช่เป็นผีนั้นจ็อบเสริมแค่วันนั้นวันเดียวตอนแรกพี่ไม่อะไรนะพอแค่เดินเองเลยเฮ้ยเหมือนนั่นน่ะแม่นาคอะแทนดวงแก้วค่ะรับบทเป็นลิลินค่ะคาแรคเตอร์ของลิลินนะคะก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็ขยันทำงานเวลาที่ตั้งใจทำอะไรแล้วก็คือจะตั้งใจทำอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็เป็นนักธุรกิจสาวที่จะมาสืบธุรกิจต่อจากที่บ้านด้วยค่ะตอนนี้ลิลินกำลังมองหาทำเลนะคะที่จะทำเป็นโรงเรียนกวดวิชาสำหรับเด็กค่ะถ้าความสุขของแกมันทำให้แกล้มเหลวพ่อก็จำเป็นจะต้องใจร้ายอีกครั้งเธอควรจะไปคุยกับเฮียเป่าให้ช่วยฝากงานให้น้องๆมากกว่าที่จะมานั่งจัดฉากวางแผนแบบเด็กไม่รู้จักโตอย่างนี้เป็นนักธุรกิจแล้วไม่มีความทรงจำดีๆในสวนสนุกมั่งเลยเหรอถึงต้องมาพาความสุขไปจากเด็กๆแบบเนี้ยหนูขอลาออกเฮียมันคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะถือว่าค่อนข้างเครียดแล้วก็ต้องแบกรับเพราะว่าตอนนี้พ่อลิลินค่ะกำลังป่วยอยู่ลิลินก็เลยต้องขยันแล้วก็ต้องมารับช่วงต่อจากคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะซึ่งพ่อก็จะมีความเลี้ยงให้อยู่ในกรอบตั้งแต่เด็กๆลิลินก็คือต้องเรียนพิเศษต้องขยันต้องเรียนให้ได้เกรดดีอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กค่ะเพื่อทำให้พ่อแบบภูมิใจแต่ว่าลึกๆแล้วเขาก็จะมีเป้าหมายที่เขาอยากทำของเขาเหมือนกันฉันปลื้มเธอจริงๆนะอยากได้เธอมาร่วมงานด้วยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอิงเก็บเองค่ะตกลงเราคบกันแล้วใช่ไหมมันเป็น first impression ของตัวละครที่เขาได้มาเจอกันแบบเหมือนตัวแทนนะครับตัวลิลินน่ะเขาได้มาสวนสนุกแล้วเขาได้เห็นการทำงานของตัวยดาก็คือตัวอิงอิงเนี่ยครับมันเลยทำให้เขารู้สึกประทับใจการประทับใจครั้งแรกอันนั้นของเขาครับมันทำให้เกิดความรักค่อยๆบานขึ้นทีละเล็กทีละน้อยอะไรเงี้ยครับผมสิ่งสำคัญที่สุดเคมีต้องชัดเจนฉะนั้นเคมีชัดเจนคือการที่เห็นว่าอันดับหนึ่งคือต้องดูเลิฟซีนก่อนละครจะน่าดูหรือไม่น่าดูมันอยู่ที่เคมีที่จะเข้ากันการอยู่ด้วยกันการอยู่ใกล้กันการมองกันการสุดท้ายคือการจูบกัน3 2ถ้าเกิดคุณลินอาบน้ำเสร็จแล้ว คุณลินลุกไปก่อนได้นะคะ เดี๋ยวอิงจะปิดตาไว้ก็ไปพร้อมกันสิไม่เอาทำไมอะก็ไหนว่าวันนี้เรา
เราเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ เร็วมากด้วยใช้เวลาไม่ถึงเดือนมะ ใช่ใช่ ที่เรา ใช่ แคสน้อง แคสปุ๊บแล้วพอเราตัดสินใจเอาน้องนะครับผมก็มีการเตรียมตัวน้อยมากสั้นมากอะไรเงี้ยแต่ว่า แล้ว ถ้า ทำไม าถา ถึงเลือก ทำไมถึงเลือกก็เพราะว่าคือจริง ๆ ด้วยมุมมองของหนุ่ม ผู้กำกับ ของหนุ่มในฐานะที่กำกับมาบ้างอะไรเงี้ยครับผมน้องมีความรู้สึกว่าคือเขาไม่ใช่เป็นแบบคือเขาน่าจะเป็นเด็กที่มีวุฒิภาวะในการทำงาน ใช่ประโยคแรกที่เขาพูดขึ้นมานะพูดอะไรไม่รู้สวัสดีค่ะหรืออะไรไม่รู้แค่ประโยคเดียวอ่ะแบบทุกคนก็หันมาเสียงมันใช่อ่ะคือเสียงมันดูแบบน่านับถือดูทำงานทำการเป็นอะไรเงี้ยไม่ใช่เด็กงองแงงงองแงง แล้วก็เลยพอได้คุยกัน อ่าน ได้ บท ถามกันก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อน้องคือเหมือนทำงานตั้งแต่เด็ก ก็ตรงประเด็นกับ ตรงประเด็น ตรงประเด็นกับเรื่องที่เราอยากได้ ค่ะ ตัวแสดงตัวนี้อะไร คือแทบไม่ต้องสร้างคาแรคเตอร์ใหม่เลยมันเป็นคาแรคเตอร์ตัวละครที่เราอยากได้อยู่แล้ว ครับ เขาชื่อว่าน้องจิตติน้องจิตติไอหัวล้อเขาทำไมชื่อไข่ต้มอ๋อไข่ต้มน้องจิตติชื่อไข่ต้มใช่ชื่อไข่ต้มเพราะหน้าผากหนูมันพอเวลามัดโลกไปหมดแล้วมันเหมือนไข่ต้มอันนี้ชื่อจิตลิศเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเหมือนนกจิตลิศในแบบเรื่องการกล้วย หนึ่งขั้นกล้วยเหรอ ที่มีนกชื่อว่าแมจิกลิศนะคะแล้วเพื่อนใช่สีฟ้าที่ใส่หมวกปะใช่เพื่อนบอกก็เลยเรียกแบบ เขาน่ารักนะแบบเขามีเสน่ห์จังเหมือนแบบว่าคือเขาก็เป็นแบบเขาตอนนี้แหละเขาจะแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าทำไมมันดูแบบดูชาร์มมิ่งดูมีเสน่ห์อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเจอกันวันนั้นก็จริงๆไม่คาดฝันนะกับการแสดงของแทนเพราะว่าได้คุยกับแทนก่อนที่จะแคสแทนบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกของแทน แบบไม่เคยแคส ไม่เคยแคส อะไรแบบนี้ มาก่อน เลย ไม่เคยทำการแสดงมาก่อน แล้วพอเหมือนแบบเขาไม่มีเวลาได้เตรียมตัวกับหนูเลยอะค่ะเหมือนแบบว่าแอคชั่นปุ๊บก็คือต้องพูดบทกันเลยแล้วเขาทำให้หนูรู้สึกว่าแบบนึกถึงตัวละครเป็นภาพในหัวหนูเลยว่าแบบตัวละครของลิลินน่าจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย จะบ้าเหรอลิน ไม่ได้บ้า ที่สำคัญนะลินก็จะ จริงๆใครก็ตามที่แบบรับเขาเรียกอะไรมาแคสบทเนี้ยก็ทำได้แหละในหน้าที่ของตัวละคร แต่คือมันเป็นความรู้สึกของหนูที่มีกับแทนส่วนตัวด้วยมากกว่าที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเขาคลิกกันกับเราเหมือนแบบว่า มันจะมีบางจังหวะที่แบบมองหน้ากันแล้วแบบพูดพร้อมกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฉากเวลาที่เห็นเป็นตัวหนังสือกับเวลาที่ทำออกมาให้เป็นภาพอะ แบบชีวิตจริงๆอะ มันแบบคิดไปก่อนไม่ได้ว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบนี้นะ มันขึ้นอยู่กับคนฝั่งตรงข้ามด้วยนักแสดงที่เราต้องแสดงด้วยว่าแบบเราจะจูนกันได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แทนก็ไม่มีภาพในหัวเหมือนกันตอนได้บทมา แต่พอมาเล่นกับยาดาแล้วรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันก็โฟล์แล้วก็เหมือนเห็นภาพชัดมากขึ้นว่าโอเคคาแรคเตอร์นี้กับคาแรคเตอร์นี้มาอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องเป็นแบบนี้นะเอาจริงๆคือตะลึง เพราะว่า คือมีคนเยอะมากๆวันนั้นที่นั่งกันแล้วเหมือนยาดาก็คือนั่งแบบตรงกลางห้องแล้วก็เหมือนแบบมองมาที่เราแล้วเหมือนแบบทางห้องคือเงียบไปหมดเลยแล้วเหมือนแบบทุกอย่างแบบหายไปหมดเลยแบบเห็นแค่ยาดาแบบนั่งมองมาที่เราคนเดียวอะไรอย่างนี้ ก็เกรงนิดๆวันแรกตกใจแต่ว่า น่าจะเห็นภาพหนูเป็นผีมากกว่ากลัว ตกใจแต่ยังคิดภาพไม่ออกเลยค่ะว่าพอมาเล่น GL ด้วยกันแล้วจะเป็นยังไงก็เลยยังไม่ได้ตื่นเต้นหรือตกใจมากขนาดนั้น อยากรู้มากกว่าว่าพอมาเจอกันแล้วแบบ เอาง่ายๆเขาไม่เคยดูผลงานหนูเลยเขาไม่เคยเห็นหนูรับบทเป็นผีเป็นอะไรไม่เคยเห็นเลย เคยเห็นก็มีผ่านตามาบ้าง ค่ะ ขอดูเพลย์ปากก่อน มันมาจากความเป็นเขาแหละ จริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากแบบเฉพาะตอนที่เขาเข้าฉากด้วยกันอะไรเงี้ยมันคือความเป็นแทนเลยอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบเราใจสั่นเวลาเราเจอเขาหรือแบบเรามองหน้าเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเหมือนเราเชื่ออินสติ้งของตัวเองเชื่อสัญชาตญาณว่าแบบถ้าครั้งแรกที่เราเจอกันแล้วเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคิดว่าคนนี้แหละน่าจะเป็นคนที่แบบใช่ หนูพูดก่อนพูดกับเขาว่างี่เง่า5 รอบงี่เง่างี่เง่างี่เง่าใช้ตัวเลยอ่ะงี่เง่าอ่ะงี่เง่า
งี่เง่า and action เมื่อไหร่อิงจะเลิกวู่วามใช้อารมณ์นำเหตุผลสักที คิดว่าอิงไม่รู้หรอว่าคนลินหลอกใช้อิงฮะ ก็แบบไปเหมือนกับว่าคุยกับครูบิวถึงแบบนิสัยส่วนตัวของเรา เรามีเป้าหมายอะไรในชีวิตก็คือเหมือนแบบละลายพฤติกรรมให้ครูบิวรู้จักเราสองคนมากขึ้น แล้วเราก็ได้รู้จักกันมากขึ้นหนูจะใช้คำว่าเชื่อมจิตแต่มันไม่ใช่ connect คอนเนคไม่เคยเชื่อมจิตคือเหมือนกับว่าให้เราคอนเนคกันมองตากันจับมือกันอะไรอย่างเงี้ยก็จำความรู้สึกตอนนั้นได้ว่าเรารู้สึกว่าแบบเหมือนก่อนหน้านี้เราตั้งคำถามว่าเฮ้ยแทนอ่ะเขาเหมือนแบบว่าเป็นคนที่นิ่งมากเหมือนเขาไม่มี expression ใบหน้าเลยหรือความรู้สึกเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้สึกอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอวันนั้นที่แบบเหมือนครูให้จับมือกันแล้วมองตากันอ่ะสรุปก็คือหนูเหมือนเห็นว่าแบบความจริงแล้วอ่ะพอเราตั้งใจมองเขาจริงๆอ่ะเราเห็นว่าในตาของแทนอ่ะเขาแบบรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยเขามีความรู้สึกว่าแบบเขาเปิดรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขาแบบความใหม่ๆอย่างเช่นการแสดงอย่างเงี้ยเขาเปิดรับแล้วเขาก็มีความแบบประหม่าความกลัวอยู่ในแววตานั้นอะไรเงี้ยสรุปคือหนูร้องไห้เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนมันมีหลายความรู้สึกมากเป็นความรู้สึกที่แบบรู้สึกโทษตัวเองว่าแบบก่อนหน้านี้ทำไมเราแบบไม่มองเขาชัดๆเหมือนตอนนี้ทำไมเราไม่เข้าใจเขาแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากเป็นกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเขาเหมือนในใจเขาคือแบบเขายังใหม่มากเขายังอินโนเซนต์มากแบบเขายังเด็กอยู่เลยกับการที่เขาต้องมารับมือกับเรื่องแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือสำหรับเรามันคือเรื่องธรรมดาแบบปกติแล้วสำหรับเขาคือมันคือแบบเริ่มใหม่อ่ะมันแบบจากศูนย์เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจเขาแล้วก็เป็นห่วงเขาตั้งแต่ครั้งแรกวันนั้นที่รู้สึกเลยเชื่อมจิตได้เลยวันนั้นแทนรู้สึกนะเพราะว่าปกติแล้วแทนรู้สึกว่าการสัมผัสมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกได้แบบมากขึ้นมากๆเลยบางครั้งแค่แต่ว่าไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกกว่าคำพูดด้วยซ้ำเราแค่ต้องเปิดรับแบบ sensing แบบทุก feeling ทุกอย่างที่อยู่รอบๆมากกว่าซึ่งมันก็ดีเพราะว่าการที่แทนสังเกตตัวเองมากขึ้นสังเกตคู่มากขึ้นแล้วก็เปิดรับมากขึ้นคือปกติแทนอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนเปิดทุกอย่างขนาดนั้นนะคะแต่พอเปิดรับแล้วก็สังเกตมากขึ้นมันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักคาแรคเตอร์ของตัวละครมากขึ้นคือเข้าใจมากขึ้นว่าเราจะต้องไปในเวไหนถึงทำให้ตัวละครมันแบบ develop ไปได้นี่ลูกกินได้ไหมได้ก็ทำได้เอาจริงๆผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยครับเราแค่เหมือนอธิบายให้เขาเข้าใจว่าตัวละครเนี้ยเป็นใครทำอะไรมาผ่านชีวิตอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับด้วยความที่น้องเราต้องบอกก่อนว่าน้องเป็นคนแบบเซนส์ไวฉลาดแล้วก็คือเราพูดแบบเหมือนอธิบายไม่เยอะเพราะเขาเก็ตปุ๊บเขาเก็ตเลยนี่คือข้อดีของแทนพอเก็ตแล้วปุ๊บเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะไรเงี้ยครับคือรักที่ใจเฝ้าตามหาคนที่